สวัสดีครัสวัสดีครับสวัสดีจ้าบยินดีต้อนรับด้วยเข้าสู่ช anel แฟนบอยจ้าฉันหมดแรงบอกตรงฉันยังคล่องใจอยู่นะๆข้องก่อนใจเรื่องจะข้องใจใดแต่ก่อนๆบังคับโอจะข้องใจนตังก่อนบังคับโอนตังก่อนค่าเสียหายงานแต่งมาก่อนเลยมาต้องเอาขอบไม่คุณไม่สำหรับไม่ได้การเอาไปซับน้ำตาค่าเสียหายของพวกเรางานแต่งบ้าลุงจะเอาเงินไปเลี้ยงน้องลูกไปอ๋อส่งสงสาส่งฟู้รดซับและส่งเอทุกสิ่งอเพื่อให้น้องป่ายตอนนี้เสื้อไม่ผ้ามีมีอะไรติดชุดเดียวตอนเนี้ยตัวเลยด้วยเห็นปะล่ะอืมมีชุดเดียวเลยนั่นน่ะคือฉันไม่ห่วงอะไรเลยฉันห่วงเงิน249 ล้านในกระเป๋านั้นอยู่ในฉันว่าไปห้องแล้วแหละอยู่ในห้องจบอยู่ในห้องนอตอยู่ในอืมห้องนอนพิจารณาแล้วรู้ฉันสึกว่าไม่น่ารีบคืนเลย จริงถ้าพี่ยูเก็บไว้ที่ห้องพี่ยูก่อนนะจบไปแล้วเริ่มต้นได้ทัคือนทีอ่ะขอมาเคลียร์ประเด็นเมื่อกี้นี้ก่อนเลยคือประเด็นจิ้งจกเอ้าทำไมคือนี่ไม่ยอมยังไงยังก็ไม่ยอมไม่ยอมยังไม่ยทำไมอมเพราะเมื่อกี้ทำไมฉันมีความรู้สึกว่าคือถ้าเป็นฉันน่ะเฮ้ยการโกหกเป็นประเด็นที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ทั้งหลายเหล่านี้ ฉันจะไม่กล้าโกหกณช่วงเวลาใกล้ๆนี้เลยนึกออกไหมฉันอันนี้จะแบบโอ๊ยมันหยอกไม่ได้มันเล่นเล่นงี้ไม่ฉันยืแม้ว่านยันว่าจะออกทีซิ่งหยอกก็นั่นอย่างฉันนี้แหละจะไม่กล้ารู้เหตุผลเลยก็ไม่กล้าก็เลยไม่ต้องมีไงคะ นั่นแหละฉันอยู่คนเดียวฉันสบายใจกว่าฉันตอบผู้ชายไปเรื่อยๆฉันแฮปปี้ดิจิมอนฟุตปินนะจ๊ะ เรื่องนั้นนะฉันไม่ข้องใจแต่ฉันน่ะข้องใจที่ฉันเตรียมตัวมาหลายเดือนมากในการที่จะอีด่าอีบักทิมช่วยลูกฉันสรุปแล้วคือลูกฉันไม่อะไรเลย ลูกเธเฮ้อยแต่นางบอกว่าอย่าก็เสียใจบอกเขาลูกเธอเก็บเธกดอลูกลูกฉันเธอเก็บกดลูกฉันไม่อะไรเลยแถมไปอยู่กับเขาด้วยมีทางเลือกไหมคะใช่มีทางเลือกลุงสไม่ ถานการณ์บีบบังคับเนี่ยแล้วดูดิพอที่อย่างนี้แล้วเนี่ยมาเข้าข้างนู่นนั่นนี่แทนที่จะเนี่ยโอ้ฉันเป็นฉันนะโกหกมาทั้งชีวิตขนาดนี้เนี่ยฉันไม่ยอมไปเห็นหน้าจะไม่ยอมไปดูอยู่ด้วยหรอกอันเนี้ยสแต่พอโกถานการณ์มันหกเรื่องจิ้งบังคับจกเนี่ยฉันโอ้โหเข้าใจ เนี่ยรักเป็นเวเนี่ยรเออฉันแหเข้าใจสถานมการณ์มันบังคับฉันเข้าใจ เห็นไหมมันก็ไม่ต่างกันหรอกค่ะ ข้องใจเหมือนกันข้องใจเหมือนลุงเอาจริงๆคือมันใหญ่คือเรื่องมันใหญ่คือเรามากใช่คาดหวังว่าดราม่าจะหนักกว่านี้อีกหลายเท่าคืออ่ะส่วนตัวนะถามว่าถามว่าคาดหวังเรื่องดราม่าไหมภาวนาเล็กๆว่าให้มันไม่ดึงแรงไม่แรงมากไม่ส่วนตัวไม่อยากให้มันดึงแบบไม่อยากให้มันดึงแรงมากแต่ก็อยากจะได้บ้างพอให้มันมันสั่น ต้องสมเหตุสมผลน่ะเออพอให้ใช่มันสั่นบ้ามันงแล้วก็ให้มันคุ้มกับที่เราแบบยืนข้างป่ายสุดๆอ่ะเรายืนคือมา6 EPนะคือเข้าใจแบบว่าลุ้นนะทุกตว่าอนไปอ่ะมันรักมากแต่จริงอืมแต่จริงๆอ่ะยิ่งรักมากอ่ะมันจะต้องยิ่งโกยิ่งรธเจ็บมากมากแล้วแล้วก็ยิ่งเจ็บมากอ่ะแต่อันนี้คือมันเหมือนไม่รู้อ่ะคือพามันยังที่ไปเสียศูนย์อยู่หรือเปล่าคือพาที่ไปอยู่ต่อหน้าอากงอยู่ต่อหน้าแขกอยู่ต่อหน้าทีมอยู่ whatever อ่ะเราเข้าใจได้เนาะอืแต่ว่ามพาที่ไปอยู่คนเดียวหรือไปอยู่กับน้องอะไรเงี้ยมันน่าจะได้เห็นแบบมุมอ่อนแอของไปอืมบ้างจริงอืมแต่มันกลับกลายเป็ไปนมุมเก่งที่พยายาแต่เรื่องมกดอยู่ข้างในทั้งหมดโดยใชที่มันไม่ได้่อะไรออกมาเหมือนแบบอืม ให้ตัวเองยังแบบแฮนเดิลได้ฉันไม่เป็นไรอย่างเงี้ยคือมันก็ประโยคของบักทีมที่พูดก็ถูกนะเห็นปะล่ะอืมตั้งแต่หน้าโรงแรมที่ลงมาแล้วล็อบบี้โรงแรมเลยอะอืว่าแบบมใดๆว่ารู้ก็ไม่ต้องแข็งแรงไม่ต้องแกร่งมากก็ได้อย่ารู้ว่าข้างในอย่าเก่งมันเอบางอไม่ต้องทำเออเป็นเก่งอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลาอันนี้เซนส์เข้าใจได้แล้วก็ดีด้วยนะอันเนี้ยชอบคืออืมันคือจุดมที่ต่างคือเป็นจุดที่รู้สึกได้ว่ารู้แหละว่าเขารู้สึกยังไงรู้แหละว่าภายในเขาแค่ไหนอืคนที่อยู่ม กันมาเป็นปีๆอ่ะมันรู้หมดแหละ แต่เพียงแต่ว่าโอเคมันก็ส่วนหนึ่งที่เราทำให้เรารู้สึกว่ามันมันจะบึ้มถ้าเราถ้าถ้าอยากจะให้รู้สึกว่ามันจะต้องมากกว่าเนี้ยบางทีก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่ามันมากกว่านี้มันคือเท่าไหร่วะ
อืมลองนึกว่าถ้าสมมุติว่าโอเคเอาให้แบบสาแก่ใจอีช้อยอย่างเงี้ยมันจะต้องเลเวลเท่าไหร่วะเพราะในลึกๆจริงๆคือเราก็ยังอยากโอ้ไปอยู่ว่าอย่าเจออะไรที่มันหนักมากเลยใชเราเป็นห่่วงเราสงสารนะ คือสักแกจะอีช้อยนักเนี่ยแต่ว่ามันพังมาจนถึงไปไงอืมคือยิ่งสักคือแกใจไปยิ่งพังนะไม่คือวันเนี้ยถามว่าป่ายพังไหมป่ายพังแล้วพังเพราะว่าฉากพัที่ป่ายงแต่มันยืนเฉได้ก่อนยนี้อ่ะๆและแบ็กกราวด์เป็นเคอวีดอสแบบคเอนอกำลังทำลายงานแต่งของฉันที่ฉันกับแล้วคนที่ก็มองรูปฉันรักมันที่โดนเหยียบอ่ะเออคือตอนนั้นน่ะคือป่ายแบบป่ายพังแล้วนะอืมอืใช่มคือเนี่ยฉันซีนที่ทะเลาะกับนอตอ่ะนางยังเสียใจขนาดนั้นเลยแต่นี่พอมาซีนนี้เห็นปะพอมาซีนโดนด้วยตัวเองอ่ะไม่รู้ความเสียใจมันไปอยู่ไหนคือถ้าเกิดว่าเอ้ยความเสียใจมันกลืนลงไปแล้วมันเข้มแข็งอ่ะมันไม่ควรจะมาอยู่กับอีบักทิมนึคือถ้าเรากออกปะ เห็นว่าเจ็บจนชามันไม่น่าจะเป็นเออท่านี้ใช่อืมอืมเจ็บจนแบบว่าเจ็บจนกูกลืมันก็นน้ำตาไม่สนใจไปแล้วอ่ะไปเลยเออเนี่ยเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือกลายเป็นแบบไม่รู้อ่ะไม่รู้ยังไงไม่รู้คือรักเขามากก็คืออาจจะเป็นเพราะบริบทหลายๆอันมันถูกส่งชูตเข้ามาในช่องเนี้ย คือถ้าสมมุติว่าอย่างเช่นว่าโอเคเกิดเหตุการณ์ขึ้นโอเคตีกับอากงจริงอืมแต่ด้วยวิธีการแล้วมันยังมีจุดให้ไปอยู่แต่อันเนี้อืมยมันเหมือนทุกทุกถนนบีบถูกบีบเข้ามาอยู่ในช่องนี้มันเลยต้องออกอีสภาพเนี้ยแต่ถ้าอืด้วยความเป็นจริมงคือถ้าสมมุติว่าตีกับอากงเสร็จแล้วแต่ว่ายังมีที่ให้อยู่สมมุตินะคือถ้าเป็นลาออกจริงอะไรจริงถ้าเป็นในเนี้ยความเป็นจริงนะถ้าเป็นลุงจะไปอยู่กับไตไปอยู่กับเติ้ลค่ะไตเติ้ลอืม คือถ้าเราเทียบกับชีวิตจริงอ่ะเราไม่ใช่เป็นคนไม่มีเพื่อนไม่รู้จักใครอ่ะโดยที่แบบว่าอุ้ยต้องไปนอนข้างถนนน่ะถ้าอย่างนั้นอะไรอืมอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ขนาดนั้นไงไตเติ้ลก็ยังมีเป็นเพื่อนเราอยู่อ่ะ แล้วแล้วความอ้อร้อนที่ผ่านมาที่เราเห็นน่ะต้องยื่นมือเข้ามาคนแรกด้วยซ้ใช่ไปำอืมตรงนั้นอยู่ไหม อยู่ไม่อยู่อยู่เขายังมาช้อนไม่เห็นอยู่เลมาเป็นเพื่อนเจ้ายบ่าอ๋อวอืมอืมไม่เป็นเจ้าหลังจากที่หารนี่ว่ะเคออสไปแล้วอ่ะหลังจากที่ตอนเคไม่ออสเห็นเนาะอ๋ออยู่ตรงไหนกลับไปเลยไปแล้วกลับก็คือโดนไล่กลับไปหมดเลยทุกคนไงไม่มีใครเหลือเลยนอกจากตระกูลนั้นตระกูลพวกเขาไงไม่ก่อนไม่ไงคือก่อนที่พี่ลี่จะมานางอยู่ในงานไหมนางอยู่นาอยู่งยังกันอยู่นางกัอยู่นมาช่วยอยู่เลยกับกันไปอ๋ออยู่เลกับหลุยยอ่ะพี่แต่เปิ้ลกับหลุยคือกันนักข่าวนางกันอะไรอมาช่วยย่างเงี้ยอยู่กันนู่นกันนี่อยู่เลยแต่ทีเนี้ยพอพังงานแต่งเสร็จปุ๊บก็โดนกงไล่กลับหมดไงคือในพาร์ทอ่ะโอเคอ่ะต่อให้เป็นยังไงก็แล้วแต่อ่ะถ้าถามว่าเอาเรียลลิตี้ยัดเข้าไปอีกนิดนึงอ่ะ2 คนควรอยู่หน้างานอืมอยู่ตรงกองที่คุณเลขาอยู่อืมอันนี้เหมือนกันอันนี้แอบคิดนิดหนึ่งเหมือนกันแบบมันดึงเราออกมานิดนึงเหมือนกันตรงที่ทำไมถึงปล่อยให้พี่ลี่เดินเข้ามาในงานได้งงปะเอามันงานแต่งอ่ะคุณงานแต่งไม่ได้มันมาจบได้ใช่ เจ๊มันไม่มีตรอันนี้คือวจบัตรตระไม่ได้กูล ตรวจริบแบ number น number two รองจากคุณธีรกิจเกียรลีนะไม่คือมันต้องคุณมีเราก็บริษัไม่รู้ว่าคนไหนแขทได้วยป่ะกใครคุณบอกว่าไงแขแขกไงกเป็นพันมันก็แขคนกเขาคุณถ้าเขาไม่ได้เป็นงานคนแต่งตัวระดับเนี้ยแบบไม่ใช่มันไม่ใช่มางานอีกี่คนนะนึกออกปะ นึกออกไหมใช่แต่แบบงานแบบนี้มันต้องมีการ์ดเชิญมีอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคือตอนนั้นที่ดูฉันก็คิดไงว่างานมันต้องมีการ์ดเชิญอะไรอย่างนี้หรือเปล่าวะงานใหญ่ถึงขนาดแบบตระกูลอันดับสยิ่งองของประเทศยิ่งอ่ะงานใหญ่แล้วอยิ่งแคยู่ๆให้ชงานยิ่งง่ายเว้ยใช่เจ๊ใครเข้ามายิ่งงานใหญ่ก็ไม่รู้ยิ่งงานใหญ่อะยิ่งเข้าอย่างเงี้ย ไปง่ายคุณยิ่งงานใหญ่เอออืมยิ่งแคชง่ายโอ้โหถ้าอย่างนี้คือใครเข้ามาปองร้ายชีวิตของท่านเจ้าสัวคือได้เลยนะอย่างนั้นอ่ะนึกออกปะคืออย่างนี้ต้องบอกว่าการเข้ามาได้แต่จะถึงตัวไหมอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งใช่อืมเพราะถ้าเอาความเป็นจริงใส่นะเพราะว่าเนื่องจากพอสเกลงานมันใหญ่อ่ะแขกหลายๆพันน่ะแขกเป็นมันเดินเข้าเดินอันไอออกกันดีนติฟายอ่ะอยู่แล้วอืมไม่รู้เลยแล้วสิ่งที่สำคัญคือพี่ลี่ไม่ได้แต่งตัวไม่ได้เหมาะสำหรับงานแต่งมาทุกคนแต่งไม่ได้ตัวดีไม่ได้เดรใส่สมา แมสใส่กันน็อกอะไรเข้ามาที่เขาจะต้องไปทุกคนเดรนั่งกันน่ะสมาเหมืเอออนกับตั้งใจเออมางานเพราะฉะนั้นน่ะโอกาสของการกันออกแทบจะเป็นศูนย์สำหรับเจกนะที่เห็นหรอเห็นภาพที่คนที่ยืนบัลคอนี่ข้างบนแล้วมาคือทุกคนไม่ได้แบบแต่งตัวมาไม่ดีอ่าไม่ได้แต่งตัวแบบอันนี้รู้ใส่เสื้ออืมยืดหรืออะไรอืมมาแต่นี่คือใส่เดรสมางานแต่งเพราะฉะนั้นอืเนี่ยไอการที่มจะกันคนออกเจกว่ายากยาก แล้วคือมันดูแล้วมันฉันอาจจะดูเป็นเคสของใครไม่มันไม่รู้ใช่งานคอนเสิร์ตที่ต้องมีริสแบนน่ะนึกออกปะคือส่วนตัวที่ต้องตรรู้วจริสแบนน่ะเออตระกูลใหญ่เหมือนรู้กันตระกูลใหญ่เหมือนกันแล้วก็ตอนงานแต่งอะเอาตรงๆบางทีอะ
ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครไม่รู้อืด้วยมซ้ำว่าญาติเราหรือเปล่า หรอ เออ เออ ฉันอาจจะดูซีรีส์อะไรมากไปที่มีบอดี้การ์ดยืนอยู่หน้าประตูในโนฮอลอะไรอย่างนี้ไม่ที่ใช่คุเฮ้ยณแล้วอยู่ใครเข้าแล้วอยู่มันก็ต้องดักแล้วอยู่บอดี้การ์ดมันต้องไปขอตรวจทุกคนเหรอมันก็ไม่ใช่เอ้าป่ะบอดี้การ์ดก็ดูในคือมีหน้าที่กันคนที่เราโนมันเฝ้ามันมีไม่ได้ไปต้องกันคือมันคนมีอีกแบที่บหนึ่งเข้ามาในกรณีที่จะการได้คือ sit down dinner sit down dinner จะมีชื่อและทุกอย่างใดๆแล้วลง position แต่ว่าอันเนี้ย นึกภาพแบบนั้นอยู่ภาพที่มันเป็นคือหนึ่งคือมันเป็นการแต่งงานปกติที่ใช่ใครจะอ่าผลัดอินอ๋อเหรอเข้ามาก็ได้เออคือหนึ่งงานเนี้ถ้ายนั้นอีกเขาประเมินแล้วแหละว่ามันไม่ได้มีความเสี่ยงอืมอืแล้วมคิดว่าเจ้าสัวเองก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองอ่ะเสี่ยงมีความเสี่ยงใช่ อือืมมหรอฉันอาจจะไม่ได้คิดแล้วแบบนี้ไงแล้วญาติฝั่งไหนแล้วก็ ฝั่งเจ้าบ่าวเจ้าสาวเราก็เอ้ยเจ้าบ่าวฝ่ายเจ้าบ่าวคนที่หนึ่งหรือเจ้าบ่าวคนที่สองเราก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเขาเดินเข้ามาอันนี้ฉันอาจจะไม่คิดแบบนี้ไงวันนั้นพอฉันดูฉันก็จะแบบอะไรทำไมถึงเดินเข้ามาง่ายจังสองแล้วแล้วมาจุกไม่ก่อนเคยไปเรื่องขงานแต่งเหรอนาดนี้ลุงถามหน่อยเวลาไม่จุกไปค่อยได้ไปงานแต่งเขามาตรวจไหมล่ะเขาก็ไม่มีใครมาไม่ค่อยได้ไปตรวจอ่ะต่อไม่ค่อยได้ให้งานเไปล็เลยกๆก็เลยก็ไม่มีใครตรวจอืมแต่ว่าผมก็มีบัตรเชิญที่ฉันต้องไปหยอดไม่มันหน้าไม่มันไม่ได้ต้เขาไม่ได้ตรองมายื่นวจหน้าประตูจุกแต่ไม่ได้เขาไม่ได้ถือเข้าไปมาตรวจหน้าประตูใช่ไหมว่าอุ้ยฉันต้องโชว์บัตรถึงเข้าได้ไม่ใช่เราเข้าไปกินเสร็จเราเดินกลับเลยยังได้เลยไม่ต้องไปเอาซองไปใส่ยังได้เออเลยสวัสดีไม่รู้ค่ะคุณพี่ไงไม่รู้อืมคือฉันน่ะนึกไปถึงในละครที่ฉันดูไงฉัอืมนกำลังโตมากับคิดอยู่ว่าละครเป็นวันนั้นน่ะแบบนั้นไม่ค่อยเนี่ยใช่ ร้านไม่ได้โตนี้บอกมากับชีคุณเบียร์จริง วิตจริงเออ ไม่แล้วฉันโตมากับละคก็คิดว่าร เฮ้ยแล้วลงมาแฉขนาดนี้กำลังจะเกิดเรื่องอ่ะกาดหายไปไหนหมดวะทำไมไม่รวบไปก่อนไม่ให้คือส่วนตัวเกิดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยป้าว่าอันนั้นนะมันอยู่ในจุดคือตอนณจังหวะที่ยังไม่ได้พังงานน่ะมันอยู่ในจุดที่เข้าใจได้เพราะว่าตัวเจ้าสัวเองก็คงแบบเชื่ออะไรวะพูอืมดมาดินึกออกปะคือเขาเองเขาคืออะไรก็อยากจะรู้เหมือนกันแต่ว่าพอเริ่มจังหวะพังงานแล้วโอเคอันเนี้ยเขาใจะได้ว่านานาต้องเรียก security แล้วอืมอืมอืมนั่นแหละของฉันดูฉันก็เคยแบบอยู่ในใจแต่คือสองเรื่องพอเสียงพี่ดาด้ามากลัวเอาแล้ว แต่ไม่คิดว่าจะมาครบทุกคน อืตอนแรมกนึกว่าพี่ดาด้าจัดโซโล่ฉายเดี่ยวมาอะไรอย่างงี้พอกล้องแพนไปปุ๊บโอ้ยืนเรียงกันเลย10 คนดีว่าเนาะเหมือนเปิดตัวงานดีว่า เออฟอร์มขึ้นไม่คอนแล้วไม่แล้วอีแบบทีมก็ดันพาไปบอกเลิกอ่ะร้านเดียวกันหมดเลยไงอืมอย่างที่เจ๊จุกมันทำไมถามถึงพอีพีที่ลาดแล้วไงเนาะว่าไปไปร้านเดียวกันหมดเลยทำไมไม่พลาดคิดเรื่องแบบนี้เนาะไม่คิดไม่ถึงไม่หรอกคือลุงว่าอันเนี้ยเพราะว่าพอมันไม่ได้วางแผนแล้วอ่ะอืมมันไม่ได้มีมันหลุดการวางแผนแล้วอ่ะหลุดแล้วเขาอืมไม่ได้รัดกุมแล้วเขาไม่เขาคิดว่าไม่ต้เขาไม่องไปจบแล้วอยากอะไรแล้ทำคลิปวซ้อนแล้เขาวอ่ะเคลียร์เออเขาเคลียร์ทุกอย่างให้หมดให้ตัวเองคแล้วมันดันลีนที่สุดเคลียร์ง่ายไงเลยไม่ต้องคิดอะไรแล้วอ่ะอะไรอสย่างเงี้ยบายใจก็คือเคแล้วลียร์เคลียร์นอนกลับเคลียร์เคลียร์บ้านสบายใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยมีพนักงานเมาส์แต่เออแต่พี่งานแต่งงาก็เนาะเห็นนนี้นะแค่พนักงานเมาก็สงสัยเลยว่าเมาอะไรฉันอะไรอย่างเงี้ยอืมอืมแต่ความเลิศคือชุดสวยชิบหายเลยชุดจีนอ่ะยอมชุดจีนดีชุดสจริงอะนะวยมาเฮ้ยอันกนั้นอันนั้นอันนั้นดีนะทั้งชุดทั้งแสงทั้งแสงทั้งการถ่ายภาพใดๆคือแบบอืมเลิศเลยอะอืมดีบรรยากาศจริงดีเนาะบรรยาอืกาศๆบรรยาดีมากกาศดีเลยแล้วก็แบบว่าโมเมนตัมภาพประกอบองค์เขาเรียกอะไรนะองค์งานแต่งงานครบแล้วขบวนดูดูแล้วว้าไม่วอ่ะดูไม่หลอกเออเอดูเออจริงอดูจริงคือเท่าที่ดูเหมือนคนไม่ได้เยอะมากเนอะแต่ว่าเขาถ่ายมาให้มันดูแบบเออดูจริงว้าวอ่ะอ่ะมันดูจริว้างวอ่ะแล้วเอคืออแล้วมันจับได้ถึงบรรยากาศแห่งความสุขอะไรเงี้ยดูมีอืมเนาะความเปย์ความดูใส่ไข่ซองมันดูชื่นมื่นเอออันนี้ดีชอบการกินขนมอีใดๆอย่างเงี้ยมันดูอืเออแบบขนมอีกินแล้วโคมีตรเรียวการหยอกล้อนู่นนี่มันน่ารักมันแบบมันดูจใช่ริงมันมันดูมันดูงานแต่งจริงเวลากินแล้วมันแบบใช่นั้นแหละแฮปปี้เพราะว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวเคี้ยวยากไงเพราะมันลูกใหญ่เอออืลูกมันใหมญ่แล้วต้องแล้วกินให้หมดไม่แล้เข้าใจวเขาห้ามเคยเรากัดโชไงก็ต้องกทำไมวะกินให้ได้เออกินให้หมดภายในคำเดีกินยวอ่ะ กินเข้าไปแล้วโชเคยมีใครโชกไหมกทำไมวะ ติดมีนะคอ เออติดคอคือแล้วแล้วเขาแล้วขนมอันเนี้ยคือมันยืดอ่ะนึกออกปะถ้ากัดเออไม่ขาดแล้วมันกลืมันโมนลงไปจิแล้วอีกอ่ะข้างหนึ่งอยู่แล้วเขาต้ไม่แต่องปั้นจริงให้มันใหญ่ไม่ลงอ่ะขนาดนั้นเออเลยเหรอก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะลูกเท่าลูกยิงปองยันก็ไปตายห่าทำไมวะ
คือฉันน่ะสงสัยมาหลายงานแล้วว่าเขาปั้นให้มันเล็กหน่อยตามขนาดคอเจ้าสาวได้ไหมวัไม่นนี้คือจเจ้าสาวริงๆอ่ะก็ทำเป็นหลังๆมาแค่กุศโลบายพอเนาะเอาลูกแค่ถ้าไม่ต้องแบถ้าโรงแรบว่าโอ้โหมอ่ะถ้างานเห็นโรงแรปากไหมมอ่ะเดี๋ยวนี้ล่ะอย่างงี้ลูกเล็กลงแล้วป้าอ๋อเหรอ แต่ถ้าแต่งบ้านนะกูเห็นยิ่งใหญ่ทุกทีดูดิเมื่อกี้อะปากจูจูอะแทบจะอมไม่มิดอ่ะ เออเหมือนให้กินไข่เข้าไปทั้งลูกอ่ะเออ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 แล้วมันเป็นอะไรที่แบบส่วนตัวคือด้วยความเป็นลูกจีนเนาะแล้วเราเห็นอย่างเงี้ยมาหลายงานอะแล้วเอเราไม่เคยเป็นอญาติผู้ใหญ่สักทีอะคือกูก็ไม่เคยได้กินเลยอะคือเขาก็ต้องเอาไปให้พ่อให้แม่ญาติผู้ใหญ่ซึ่งไม่เคยถึเอองชั้นเออแต่ก็อยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไงเหมือนกันนะเอาจริงขนมอีเนี่ยแต่เดี๋ยวนี้มันไม่เออค่อยมีแล้วน้อยเอาเหรอต้องจีนถ้าพิธีแท้จริงๆถึงจะอีถ้าไม่ใช่พิธีจีนแท้อ่ะไม่ค่อยมีเออือเพราะเดี๋ยวมนี้เดี๋ยวนี้จีพินแท้ธีไทยไม่ค่อยก็ยังไม่ค่อยมีแล้วมั้งเดี๋ยวนี้ที่ป้อนไงเนี่ยเขาเรียกอะไรนะของไทยมันจะป้อนเป็นบัวบัวลอยลอยอืมบัวลอยลูกมันเป็นกใหญ่อ่ะลมๆไงมันแบบบัวลอยลูกใหญ่ๆบัวลอยน้ำขิงอุดอ่ะมสมบูรณ์ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองป้ามันเลยต้องลูกใหญ่นิดนึงอะไรเงี้ยเอ้ยแต่ฉันชอบไอ้นี้นะฉันชอบที่บอกว่าพิธีจีนไม่ได้มีประตูเงินประตูทองอะ อืมเออมันแบบเพราะว่าทุกวันเนี้ยคือเราคือไทยจีนเนาะแล้วเราเอก็แบบอืมครอสไปครอสมาจนไม่รู้ว่าพิธีไหนจเป็นพิธีไหนริงๆแล้วคือไหนกันแล้วอะแต่โดยส่วนใหญ่แล้วก็ต้องมีค่ะต้องมีเพราะว่าโอ้ฉันรอยาวมากเก็บอยู่ค่ะ อ เออพิธีจีนเขาแจกซองเลยปะ เขาจริงเอาๆมันทองให้มิกซ์กันกับคนที่ถือของเออเอฝ่ายเจ้าอภาพแล้วก็ใช่ไหมฝ่ายเจ้าภาพอ๋อแจกเขาเรียกอะไรให้ไปเลนะฝ่ายยอย่างงี้เจ้าบ้านน่ะเออเป็นคนให้เป็นคนแจกซองใช่ไหมแล้วถ้าสามารถเทียบแบบว่าชายหญิงถ้าผู้ซองชายเดียวไม่แต่งไปพอบ้านเจ้าสาวเนี่ยก็คือฝ่ายบ้านเจ้าสาวเป็นคนให้ใช่ไหมใช่เอออืมอย่างนั้นนะเออประเพราะเอามาณนั้นเอาของมากำนัเอานเนี่ยของมาเอาของไปอ่ะเออแล้วเหมือนฝ่ายบ้าฉันน่ะนเจ้าสาวเป็นคนให้เหรอใช่ซองอ๋อของไงซองจีนใช่ไหมตองอืมอ๋อฉันชอบมาเพราะกเพราะว่าว่าถ้าเป็นคือมันของไทยจะให้คู่กันเป็นผู้ชายถูกปะเพราะว่าผู้ชายตอนเพื่อนฉันมันตอนกั้นที่มันกั้นตะในนี่ใช่ไหมกร้าประตูเออไงผู้ชายต้องแล้วมันเป็นคนให้สามารถทำแบบของไทยได้ไหมที่แบบซองเดียวไม่พอเนี่ยไม่ไม่อันเนี้ยเห็นนะมันเป็นความผสมคือโดยส่วนใหญ่เวลาจะให้ต่อให้คนถือมาเนี่ยก็อืมมีต่อรองอันนี้คือเอาสนุกแต่ถ้าถามตามพิธีจริงคือคนละซองจบคนละอืมอืแล้วแต่เจ้าภาพมเขาจะให้ป้าอืมเคยได้ถือกระเป๋าเจ้าสาวครั้งหนึ่งมันเลิศมากเจ๊ก ไม่คืเมื่อไหนร่ป้าจะแต่งคะมันจะไปเอาซองถามพี่โอมอุ้อ่ายเจอปาดเลยจบโอมไหนพี่ยู พูดมานะคะพูดมานะคะ ถามพี่ยูค่ะโอเคได้วันนี้ฉันยอมป้า1 วันอ่ะอื้อหืออีกซีนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราชอบ90%ก็อืมคือซีนที่นอตคุยกับเฮียป่าไอเฮียทิมอืมอ่าอย่าโกหกเฮียป่าอีกอย่าหลอกเฮียป่าอย่าโกหกเฮียป่าอีกนะอะไรเงี้ยอืมเรารู้สึกว่ามันเป็นซีนที่แบบน้องมันรักพี่มันนะ ซีนใช่นั้นทำน้ำตาซึมน้ำตาออกอืมเลยอะแต่ว่าประโยคนั้นอะไม่รู้สิเรารู้สึกว่ามันไดนามิกมันอันนี้มันส่วนตัวแห้งไปหน่อยแล้วกันเนาะเราว่าไดนามิกมันแอบแบนนิดนึงเราไม่รู้ว่ามันดึงได้กว่านี้หรือมีจังหวะอะไรกว่านี้สักนิดไหมที่อาจจะทำงานกับเรามากขึ้นอะเรารู้สึกว่ามันมาแล้วอะแต่ว่าน้ำตามันยังไม่ร่วงอะอืมคือมันรู้สึกนะมันแบบมันรู้สึกแหละมันทำงานแต่มันไม่ยิงโป้งแล้วแบบร่วงอะ ล่วงเลยอืมซึ่งเรารู้สึกว่าซีนแบบเนี้ยมันยิงเราให้ล่วงได้เว้ยอืมคำพูดนี้มันสามารถสอยเราได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทำไมมันถึงยังไม่สอยวะอะไรเงี้ยอันนี้ก็อาจจะส่วนตัวยังไม่ให้น้ำหนัตอบไม่ได้กหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็แค่รู้สึกว่าโอเคน้องรักจริงอะไรแค่นั้นแล้วก็ปล่อยผ่านไงอือาจมจะไม่ได้ดึงขยี้ขนาดนั้นอืมจริงจของริงๆลุลุงล่ะลุงงว่าจริงชอบฉากไหนมันไม่ได้ตั้งใจที่จะให้คนมาดึงคนเราหรอกแต่ว่าเราดะน้ำเสียงของที่ปูนมันใช้อ่ะมันเป็นน้ำเสียงที่แบบโคตรเป็นห่วงใยห่วงเออโคตรเป็นห่วงพี่อ่ะอะไรอย่างเงี้ยอืมมันเลยยิ่งส่งประโยคคำพูดนั้นออกมาอะไรอย่างเงี้ยมันเลยอืกลายเป็นเหมือนมเราโดนยิงอ่ะซึ่งลุงว่าจริงๆเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะยิงอันนี้นรกใส่เขาเรียกคนดูเขาเรียกว่าอ่ะ เขาเรียกว่าลูกหลงลูกหลงลูกหลงอ่ะอะไรประมาณนั้นมากอืกว่าลุงว่ามคือคนอื่นไม่รู้นะแต่ถากพวกเราหน่อยอ่ะมันโดนไงเออพวกเรามันโดนเพราะเราประโยคนั้นเราเซนซิทีฟกับความรักประมาณเนี้ยที่แบบพี่คนรักน้องอื่นไม่รู้ใดๆอาจจะแบบอะไรเงี้ยไม่ได้จงใจยิงแต่ถากโดเออนถากโดอืมนคืออืถ้าถามมว่าลุงชอบซีนไหนลุงชอบซีนที่คนอื่นกำลังตีกันอยู่แล้วไปยืนมองแบบโอ้โหเออโอ้โหมองดิ่งลงพื้นอ่ะเออวันนี้ต้องให้
ต้องให้กับลุงชอบซีกับนนั้นแล้วเราว่าจิมาร์ครันทำให้ทุกคนเงียบได้เนาะขณะที่ดูซีอืมรีส์อยู่อะอืมคือทุกอย่างมันดูวุ่นวายมากเลยแต่คนดูมันเงียบดึงตามไปมากอะ อ่ะคือรู้เลยว่าซัมมันแบบนางไม่รับอะไรแล้วเข้ามาแล้วอะจังหวะนั้นอะแล้วมันมีแต่เสียแล้วเรางหวีดคือในหัวมันคงแบบว่าประมวลผลอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตกูแล้วมันตอนนั้นเราเกิดอะไรขึ้นตอนนี้มันเป็นอะไรนู่นนั่นเนี่ยคือคงสับสนน่ะอ่านไปไม่ออกหรือว่าไปกำลังคิดอะไรอยู่อะใช่คืออืมพวกเรานางตาลอยคงหลุดไปแล้วอะหลุดลอยไปแล้วว่ามันอืมคือมันอาจจะยังไม่เชื่อตัวเองด้วยซ้ำมั้งตอนนั้นน่ะคือมันยังงงอยู่ไงอืงงมเจ็บช็อกแล้วมันจะค่อยๆพอเรียบเรียงในหัวได้แล้วมันจะเริ่มเสียใจขึ้นมาแล้วแบบใช่ป้าคือว่ามันยังเราอย่างไม่เสียใจที่เราพูตอนนั้นน่ะดกันนั่นแหละว่าคือนางกับทิมอะรักกันมาเป็นปีๆนะอืมมันไม่ได้แบบว่าเหมือนน็อตคู่น็อตกับแบบคู่สดคู่ยูอืมที่มันแบบว่าเอ้ยมันเวลามันไม่ได้เยอะพอที่จะให้นางตั้งตัวได้เร็วอ่ะแต่อืมอันนี้คือมันใช้เวลามาโอ้โหเป็นปีๆเลยอ่ะที่บ่มความอืรู้สึกกัมนมามันก็จะแบบเกิดจนอะไรขึ้นวะจนจนทิหลอกกูทำไมมเป็นโรวะคทั้งใบของนางอ่ะนึกออกปะเวลานางเสียใจอย่างน้อยๆนางก็มีไหล่ของทิมให้นางมาคอยซบอ่ะแต่มันควันงแบบเนี้ยนางอืมไม่สามารถซบใครได้เลย อืมไม่เหลือนางเซแล้วอ่ะที่สุแล้วไงดท้ายที่นั้นน่ะที่สุดท้ายที่เดียวของนางอ่ะหลังจากซีนนั้นน่ะอืมแล้วสุดท้ายแล้วมาโดนโกงอ่ะใช่ไหมโกงอากง เอออากงซัดอีกคือเอาจริงๆนะณปัญหาณตรงนั้นน่ะก็เข้าใจนะว่าวิธีการรับผิดชอบมันก็ชัดเจนแล้วก็นั่นจะเพียงแต่ว่าด้วยความอากงก็เข้าใจนั่นแหละว่าดีกรีอ่ะแต่ถามว่าในมุมคือความรับผิดชอบกับลดความเสียหายถ้ามองในแง่ธุรกิจอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่สิ่งที่มันมองถ้ามองในฐานะของหลานคนหนึ่งอืมันน่าจะมีมเอ็กซิสที่ดีกว่านี้มันควแล้วรจะแล้วฉันว่าแล้วอากงตัวที่ คาดหวังแล้วตัควรจะเข้ามาช้ของอนหลานไปก่อนแล้วตัวของไปเองก็เขาเรียกอะไรมันมีเพราะว่ามันมีตั้งแต่ตอนนึกออกไหมที่จะอะไรก็ตามก็จะเอาแบบนี้เหมือนกันตั้งแต่ตอนที่จะบอกจะไปจะจะอะไรแล้วไปทำบริษัทอืมจัดสรรเลยไปมันก็มีแข่งคาแรคเตอนะร์ประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันเป็นมุมหนึ่งว่าหนึ่งคือเมื่อสถานการณ์มันพาไปทั้งหมดอ่ะอันนี้คือพาไปให้ตัวเองชิบหายอันนี้ก็ต้องบอก เพราะหนึ่งคือคือโดยทั้งหมอืดเนี่ยมการมินิมัลปัญหามันคือการหยุดแล้วเดี๋ยวมากวาดทุกอย่างก่อนแล้วค่อยมานั่งดูว่าจะเอาอย่างไรแต่ไม่ใช่ตัดสินใจหน้างานเดี่ยวนั้นคือใช่คือก็เข้าใจว่าไปก็ต้องใช้อารมณ์แบบณจังหวะอืมนั้นว่าคิดอะไรไม่ออกอืมเออแต่ว่าแล้วพอมันพอเวอากงแรลามาตรองมางมันก็แรงก็ต้องแรงกลับอ่ะกลับอืมคือเลยพอซีนนั้นน่ะเลยทำให้รู้ว่าไปอ่ะมันรักทีมมากนะใช่ขออืมให้ไม่ฟ้องอ่ะอืมมันรักของมันมากอย่างที่เราพูดกันตอนรีแคปแหละทีเนี้ยมันทำให้นางอ่ะคงคิดขึ้นได้แหละว่านอตมันรู้สึกยังไงตอนนั้นอืมเพราะว่านางเองอ่ะเนี่ยพอนางโดนเขาเป็นกับตัวเองปุ๊บอ่ะนางก็เพิ่งถึงจะเข้าใจแหละว่าความรู้สึกที่โดนคนที่รักหลอกอ่ะมันเป็นยังไง เจ็บเจ็บมากเพียงแต่ว่าก็อันนี้อย่างที่เราเห็นนะว่าพอไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่คือด้วยความหลุดแล้วกันเราเรียกความหลุดในว่าความหลุดแล้วกันคนที่มันเคยชินอยู่เป็นปีๆอ่ะมันจะผลักใส่ไล่ส่งอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ไงแต่พอเวลาอะไรปุ๊บที่มันมีคนช็อตปุ๊บมันก็จะเป็นสภาพนะกระโดดขึ้นเข้าเอวหนีจิ้งจกหรืออะไรก็แล้วแต่นั่นนะมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่เดี๋ยวพอรู้สึกตัวก็จะดีดออกอ่าเออสำหรับลุแต่มันงอ่ะตกกรรมนะมันเรื่องสำหรับลุงอ่ะลุงว่ามันเรื่องแปลกไงมันเกิดเมื่อกี้เนี่ยเหตุการณ์เนี้ยถึงบอกไงว่ามันอย่างที่บอกอ่ะเป็นถ้าเป็นชีวิตจริงเป็นคนจริงๆอ่ะมันไม่มีทางที่จะกลับไปไวขนาดนั้นนะต่อให้รักให้ตายยังไงอ่ะคือส่วนตัวคิดเหมือนลุงนะเพราะว่าเรารู้สึกว่าจังหวะที่หายช็อกแล้วมันเสียใจอ่ะมันจะมีจังหวะที่ร้องไห้กับตัวเองเว้ยว่าแบบอืเชี่ยมันเกิดอืมอะไรขึ้นวะทำกับกูขนาดนี้ได้ยังไงอะไรเงี้ย มันโดนฟาสต์ฟอร์วาร์ดแหละเอาจริง แล้วเอาจริงๆแค่เรื่องจิ้งจกตัวเดียวอ่ะทำไม่ยอมไปอยู่กับย้ายไปอยู่กับเขาอ่ะแล้วคนที่มันเสียใจมากๆจนมันบลันช์ไปบางทีเรารู้สึกว่าอารมณ์กลัวบางอย่างมันหายไปเว้ยคือป้าเป็นคนกลัวผีมากนะแต่ช่วงอกหักอ่ะไม่กลัวผีอ่านึกออกก็ต้องปะคือเราเชื่อป้าอ่ะคือเข้าใจคือคือคือเราสามารถดูหนังผีได้โดยที่เราไม่ตกใจหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันโฟกัสเราไม่จะโฟกัไม่ได้อยู่สมันไม่อยู่ที่ตรงนั้นเออ
มันจะอืเป็นมโซวอดอะแล้วยังไงมันอะเบามันเบาไปนิดนึงนั่นแหละเอาอืง่ายมๆมันเบาอืมไปนิดนึงมันเบาไปหคือน่อยจังหวะที่มันเสียจังมากคือตกใจกูก็ไม่สะดุ้งอ่ะอืมมันไม่ได้มันจะทื่อันนี้อไปเข้าใจได้อะไรเงี้ยอืมก็อืเลยมแอบมีนิดนึงแต่ว่ามุมที่น่ารักก็คือพี่ยูกับน้องน่ารักมากนะวันเนี้ย อืมยังยืนยันโอมชอบโอมเล่นบทนี้มากเลยอ่ะ เนาะโอมเล่นบทนี้น่ารักมากเลยอ่ะคือเขาเป็นเหมือนจะซื่อแต่มันก็เออ ซื่อจริงเปะวะนึกออกปะมัน ซื้อเจ้าเล่ห์เจ้าเล่ห์บอกไม่ถูกเออคือคือบุคลิกอ่ะมันคือคนที่อยากจะเก่งอ่ะอยากเจ้าเล่ห์แต่แต่ไม่ได้เก่งอ่ะอืมเออเรามันน่ารัเป็นกเนาะเป็นมันคนที่ดูไม่ซ้ไม่ได้เก่งอ่ะแต่พยายามทำตัวเองให้เก่งำแล้วเดูไม่ออซ้ำทางใครดีอะบทเนี้ยอืมเหมือนน่ารักนอตอ่ะน่ารักจริงเอาจริงๆนางบุคลิกเดียวกันนะแต่ว่ามันเอ็กซ์เจเรตมาคนละอย่างอ่ะอืมไอ้นั่นอ่ะคืออยากจะเก่งเหมือนกันแต่ทำอะไรไม่ได้เลยอืมแต่คิดว่าตัวเองทำได้แต่อันอืเนี้ยมคือพยายามที่จะเก่งแต่จริงๆแล้วตัวเองได้แค่นี้อะไรแบบเนี้ย อืมแล้วมันคนซื่อทั้งคู่นั่นแหละจริงๆแล้วแล้วก็คืออ่ะคือถ้าอีกคนนึงอ่ะโดนเลี้ยงมาให้เป็นโจรไงแต่จอืมริงๆแล้วด้วยพื้นฐานจิตจริงๆอ่ะนางอาจจะเป็นคนซื่อไงอืมก็โดนจับได้เพราะว่าเปิดแมสมาห่วงแฟนอืมใส่แมสมาถ้าไม่เปิดตั้งแต่แรกถ้าไม่เปิดก็จบโดนรวบแล้วนอตเอ้ยแฟนเราอ่ะลูกอยู่ข้างจำก็รู้เสียงไม่แล้ได้เลยวจำเสียงไม่ได้เลยเออ อย่าลืมค่ะนี่คือซีรีส์แต่ก็น่ารักฉากที่เขาไปอยู่ด้วยกันแบบกลัวผีกลัวอะไรเงี้ยน่ารักนะกระฉันโดดกอชอบฉาดกนี้ฉันชอบฉากไหนมากอะไรด้วยแม่เต่าแกล้งป่วย ชอบที่สุดคือตอน ก็ก็ชอบเลยที่ค้างอ่ะสัญญาณไม่ดีค้างเองแล้วฉันปวดหัวตรงที่ตอนแรกนึกว่าเซตฉากขึ้นมาเองนึกว่าหมายถึงว่าเออเอ้ยเขามีทีมเซตฉากสเปล่ารุปย่าค่ะไปขอนอนบนเตียงผู้ป่วย แล้วยังเอาผลไม้เข้าไปอีกชอบชอบแต่ อันนี้คือส acting แกมคือของจริงมากเฉียบสมแล้วที่เป็นมืออาชีพแล้วผู้ป่วยเป็นผู้ป่วยที่รู้จักกันหรือเปล่าเขาไม่รู้ เอ เขาอยังงงอยู่เลยเออชอบคืองงมามีชุดกด้วยนะมีชุดเนี่ยนะมีชุดเอามีชุดชุดเข้ามาด้วยหรือเปล่าเนี่ยก็น่าจะเป็นชุชอบดคนป่วยห้องคนป่วยในห้องนั้นแหละมาคลุมเอาใส่คลุอืมเอามเลิศเนาะไอเราก็นึกว่าสัญญาณขาดหายจริงๆไงโอ้นะโหไม่แต่อันเนี้ยอันค้างเนี้ยอันเองเนี้ยอันเนี้ยได้จริงๆอันค้างเอเนี้ยได้จริงงๆชอบเจ๋งว่ะชอชบอบชอบมากเลยเนาะเออประมาณนี้ไหมมีอะไรได้ป่ะได้ได้ได้พอละก็ก็คอยดูอีพีหน้าว่าก็สมศักดิ์ศรี จะเอาตัวรอด EP ยังไงเจ็ด อื EP มเจ็ดแห่งก็มันเป็น EP ที่แบบเนาะจะต้องแบบเวฟแรกต้องมามันต้องเอมาหนึ่งออ่ะใหญ่ที่หนึ่งจะต้องเริ่มอะไรเงี้ยใน EP เเจ็ดก็แล้วเดี๋ยวออดูว่าเดี๋ยวเรารอดูสึนามิ2จะมา EP เท่าไหร่ถูกรอ อี after พี shock ใหญ่น่าจะอีกทีหนึ่ง เอาตัวรอดได้ยังไงจะหาเงินจากที่ไหนอะไรแบบนี้เพราะทุกเอาอย่างโดจนยึดหมดละริงๆถ้าฉันเป็นพ่อแม่ไปฉันก็แอบเอาเงินสดมาให้ลูกทีมกับป่ายมันทำมาหากินได้ไปห่วงน้อยกับยูเธอเอาจริง เออเอจริงอร้านก็น่าจะโดนยึดไปด้วยมั้งนั่นน่ะ ตายแล้วร้านนางพี่หลุยนางชื่อตัวเองเปล่าชื่อใครนะหลุยเปล่านางก็ไม่รู้หุ้นจันทร์ไม่เหรอนางแค่ลงนางหุ้นพูดกันจันทร์นางแค่ลงขันไงเนาะอ่ะก็ก็รอดูรอดูอีพีหน้าละกันทุกคนเอาเป็นว่าตอนนี้นะครับเราสี่คนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันกับอีพีหน้าจ้าวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครัสวัสดีครัสวัสดีครับบบาบายย